สำหรับวันนี้ผมมากับแบรนด์อะไรครับทุกคนวันนี้ผมมากับเมาส์ในตำนานเลยจากแบรนด์ Logitech G วันนี้ผมมากับเมาส์3ตัวด้วยกันเป็นเจเนอเรชันใหม่นั่นก็คือ G502X G502X Ride Speed แล้วก็ G502X Plus 3ตัวนี้มีความแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นส่วนของสเปคราคาการใช้งานทุกอย่างแตกต่างกันหมดเลยแล้วการใช้งานของเขาเป็นลักษณะยังไงวันนี้ผมจะแยกย่อยรายละเอียดทุกอย่างให้ทุกคนได้ชมกันนะครับเริ่มมีจุดเด่นและรายละเอียดกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นเมาส์ที่คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับเป็นเจเนอเรชันใหม่เลยซึ่งเอาจริงๆตัวเก่าผมรีวิวไปแล้วแต่ตัวนั้นจะเป็น G502 เฉยๆนะไม่มี X นะครับรีวิวไว้นานแล้วน่าจะปีถึง2 ปีได้แล้วนะครับแต่ตัวนี้เป็นเจเนอเรชันใหม่ซึ่งฟูลมากๆเลยเพราะ Logitech G เนี่ยก็ใส่เทคโนโลยีที่เขามีมาให้คือใส่เต็มเลยเท่าที่เมาส์ตัวนึงจะใส่ได้ตัวนี้ผมบอกเลยผมดูสเปคผมตกใจมากนะครับแล้วเทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นของเจเนอเรชันนี้นั่นก็คือ Right Force เป็นสวิตช์ Hybrid Optical บวก Mechanical รุ่นแรกจาก Logitech G เลยที่รวมความเร็วของ Optical เข้ากับความรู้สึกแบบ Mechanical คือพูดง่ายๆความเร็วของ Optical เนี่ยมันเร็วอยู่แล้วทุกคนมาบวกกับการใช้งานให้ความรู้สึกแบบ Mechanical เนี่ยมันก็ให้ฟีลอีกแบบหนึ่งฉะนั้นใครที่จะซื้อเมาส์ตัวนี้ตรงนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับถัดมาคือส่วนของระบบ Ride Speed ตัวนี้จะมีให้แค่2รุ่นนั่นก็คือ X Ride Speed แล้วก็ X Plus 2ตัวนี้จะเป็นรูปแบบไร้สายแต่ตัว G502X เนี่ยจะเป็นรูปแบบสายปกติฉะนั้นเลือกกันได้ในส่วนของราคาที่จะแตกต่างกันด้วยนะครับต่อมาคือส่วนของเซนเซอร์คือ Hero 25K มีมาให้ทั้ง3ตัวเลยไม่มีความแตกต่างกันเทคโนโลยีเนี่ยสูงสุดจาก Logitech เลยสำหรับเซนเซอร์ส่วนนี้ยอดเยี่ยมมากๆต่อมาพิเศษมากๆคือส่วนของการชาร์จไร้สายหรือระบบ Power Play ของเขาก็คือชาร์จผ่านแผ่นรองเมาส์ของทาง Logitech ได้เลยใครจะใช้งานแบบนั้นผมบอกเลยว่าสะดวกมากๆบางคนเนี่ยต้องมาต่อสายเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปแบบสายของ USB-C เพิ่มเข้ามาอีกมันทำให้แบบเสียเวลาในการใช้งานมากแต่ถ้าเกิดทุกคนมีรูปแบบของ Power Play ที่เป็นแผ่นรองเมาส์ของทาง Logitech เองด้วยเนี่ยนะฮะเอามาใช้งานทั้ง2ตัวที่เป็นรูปแบบ Ride Speed เนี่ยสามารถใช้งานได้แน่นอนทั้งตัว X Plus แล้วก็รูปแบบของ X Ride Speed ที่เขามีมาให้นะครับถัดมาคือส่วนของปุ่ม DPI ตรงนี้เป็นส่วนที่พิเศษมากมันมาอยู่ในส่วนจุดเด่นได้ยังไงส่วนของ DPI มีอะไรพิเศษเดี๋ยวผมจะเจาะรายละเอียดให้ดูกันในส่วนของปุ่มนะครับค่อยไปชมกันในส่วนนั้นนะฮะในท้องตลาดที่วางขายเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด2สีด้วยกันนั่นก็คือสีขาวและสีดำทั้ง3รุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น G502 ปกติ X Ride Speed แล้วก็ X Plus ทั้ง3ตัวเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือมีโทนขาวและโทนดำฉะนั้นการเลือกซื้อเนี่ยนะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนว่าเลือกสีไหนความแตกต่างหลักๆของเมาส์ทั้ง3ตัวแยกย่อยการใช้งานได้ทั้งหมด3ส่วนที่แตกต่างกันคือระบบของการส่งสัญญาณของตัวเมาส์ระบบไฟแล้วก็เรื่องของน้ำหนักแต่ตัวเมาส์เนี่ยเอาจริงๆส่วนอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับเพราะเขาเกิดในเจเนอเรชันเดียวกันฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยสำหรับการใช้งานมีคุณภาพเหมือนกันแน่นอนสุดท้ายการรับประกัน2 ปีเต็มจาก Logitech G นะฮะสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างเริ่มจากส่วนแรกคือเมาส์เกมมิ่งไร้สาย G502X Plus Ride Speed ตัวนี้มีมาให้ในตัวกล่องแน่นอนฝาครอบปุ่มเปลี่ยน DPI เอาจริงๆส่วนนี้บางตัวไม่มีนะครับสำหรับเมาส์ตัวอื่นๆที่ผมเคยเห็นมาแต่ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของฝาครอบ DPI ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวได้เห็นกันชัดๆนะฮะสายชาร์จ USB Type C ตัวนี้จะมีให้เฉพาะ2รุ่นเท่านั้นก็คือรุ่น X Ride Speed แล้วก็ X Plus ฉะนั้นใครอยากได้สายชาร์จ USB-C ก็อย่าลืมนะครับซื้อ2รุ่นนี้ถึงจะได้ G502 ปกติไม่มีตัวนี้มาให้นะฮะแล้วถ้าเป็นตัว Plus เนี่ยนะครับเขาจะมีอะแดปเตอร์ส่วนขยายมาให้ด้วยในส่วนของ USB แต่ตัวอื่นไม่มีนะครับอันนี้ต้องย้ำไว้ก่อนนะฮะพร้อมเอกสารคู่มือการใช้งานใบประกันต่างๆแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับเอาจริงๆสิ่งที่เขามีมาให้เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันผมแนะนำให้ทุกคนไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ดีกว่าเพราะตัวผมเนี่ยนะครับเท่าที่เข้าไปดูนะในส่วนของหน้าเว็บไซต์เขาจะมีระบุบอกชัดเจนเลยว่าสเปคเป็นยังไงรายละเอียดในส่วนของสิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างรอไปเช็คในส่วนนั้นกันได้นะครับสำหรับใครที่สนใจตัวเมาส์จริงๆนะฮะว่าแยกย่อยการใช้งานและสิ่งที่เขามีมาให้อะไรยังไงบ้างนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของดีไซน์และการออกแบบกันบ้างตรงนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะหน้าตาเนี่ยมันเยี่ยมมากๆเลยสำหรับตัวนี้จะมีอะไรยังไงบ้างชนิดของตัวเมาส์ตัวนี้เป็นรูปแบบเมาส์เกมมิ่งมาสเตอร์นะฮะเหมาะสำหรับสาย e-sport และ serious gaming โดยเฉพาะผมย้ำเลยนะฮะใครกำลังมองหาเมาส์ที่เป็นรูปแบบ advanced สามารถใช้งานกับรูปแบบของ e-sport ได้และเล่นเกมแบบจัดเต็มได้ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนตัวเมาส์จะมีทั้งหมด13ปุ่มด้วยกันนะฮะพูดไม่ผิดนะครับ13ปุ่มเมาส์บ้าอะไรมีทั้ง13ปุ่มโปรแกรม Bubble ได้ทุกปุ่มด้วยนะจริงๆตัวนี้สามารถตั้งค่าผ่านตัวโปรแกรมได้นะครับโปรแกรม G Hub สามารถตั้งค่าโปรแกรม Bubble ได้ตั้งมาโค้ดได้ทุกปุ่มทุกคนถือว่ายอดเยี่ยมมากจัดเต็มมากๆต่อมาคือส่วนของจุดเด่นนะครับตัวปุ่มเนี่ยจะมีจุดเด่นอะไรบ้างปุ่มที่เป็นจุดเด่นหลักๆเลยคือปุ่มของสกอร์แล้วก็ DPI ครับทุกคนทาง Logitech G เนี่ยนะครับเขาได้ดีไซน์รูปแบบการออกแบบปุ่มต่างๆเนี่ยมาให้ใหม่นะครับนำปุ่ม DPI ไปไว้ในส่วนซ้ายมือหรือปุ่ม Sniper นั่นเองนะครับที่เราคุ้นหูคุ้นตากันนั่นแหละและยังสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้นะครับโดยการถอดฝาครอบที่เขามีมาให้ใน
ตัวกล่องถ้าไม่อยากใช้งานก็เอามาปิดการใช้งานได้เช่นเดียวกันโดยตัวปุ่มล็อกติดด้วยแม่เหล็กหนามากๆระหว่างการใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าปุ่มจะหลุดระหว่างการใช้งานเลยถัดมาคือปุ่มสกอร์ที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบ Hyperfast ได้ปรับเปลี่ยนให้มันเป็นรูปแบบของสกอร์แบบไหลลื่นนะทุกคนพูดง่ายๆนะครับปรับเปลี่ยนเป็นรูปแบบของการใช้งานที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นและยังดันไปด้านซ้ายด้านขวาได้ด้วยนะเอาจริงๆตัวอื่นทำไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้เมาส์เขาจัดเต็มให้จริงๆในส่วนของสกอร์ผมชอบมากปรับซ้ายขวาได้มันก็เพิ่มปุ่มในการใช้งานขึ้นมาใช่ไหมฮะดีไซน์การออกแบบของเขาตัวนี้การตัดมุมต่างๆเนี่ยลวดลายสวยมากๆเหมาะเกมเมอร์มากๆรูปร่างหน้าตาของเขาเป็นยังไงตัวนี้เป็นเมาส์ขนาดกลางไปถึงขนาดใหญ่ผมย้ำเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบเมาส์เล็กอันนี้ผมย้ำกับทุกคนเลยอาจจะไม่ตอบโจทย์การใช้งานเท่าไหร่สำหรับใครที่ชอบเมาส์เล็กน้ำหนักเบาอะไรแบบนั้นนะฮะแต่ตัวนี้เอาจริงๆรุ่นที่เล็กที่สุดของเขาก็น้ำหนักเบานะแต่การใช้งานเนี่ยขนาดมันใหญ่ไงนึกออกไหมบางคนอาจจะไม่ประทับใจตรงนี้ผมย้ำกับทุกคนไว้นะครับต่อมาคือส่วนของสเตตัสหรือตัวไฟเนี่ยตรงนี้ผมขอบอกทุกคนไว้ดีกว่านะครับว่าความแตกต่างของเขาจะอยู่ในส่วนตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่ารูปแบบของน้ำหนักและการใช้งานของไฟเนี่ยจะสอดคล้องกันเพราะว่าตัวไฟของเขาเนี่ย2รุ่นที่ไม่มีไฟนั่นก็คือตัว X ปกตินะครับแล้วก็ตัวรูปแบบของ X Bright Speed เพราะเขาจัดการเรื่องน้ำหนักได้ดีมากๆแต่ตัวที่เป็นรูปแบบ X Plus เนี่ยนะฮะตัวนี้เขาจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะฉะนั้นทุกคนพิจารณากันดีๆเพราะเขาจะมีรูปแบบของไฟ RGB มาซัพพอร์ตนั่นเองนะครับถัดมาด้านหลังตัวนี้จะมีเมาส์ฟีดจะมีความพิเศษตรงที่มีแผ่นหุ้มท้องเมาส์เป็นรูปแบบ PTFE วัสดุคุณภาพสูงนะฮะทนต่อความร้อนและความเย็นมากๆเลื่อนมันแค่ไหนก็ไม่มีสะดุดระหว่างการใช้งานทุกคนเอาจริงๆเพราะรูปแบบวัสดุ PTFE เนี่ยผมบอกเลยว่าทนจริงๆและเสมอกันมากๆนะครับเอาไปใช้งานในเสถียรแน่นอนในส่วนของการใช้งานตัวปุ่มตัวนี้จะมีมาให้2รุ่นด้วยกันนั่นคือ X Speed แล้วก็ X Plus เป็นปุ่มสำหรับการเปิดปิดการใช้งานระบบไร้สายในส่วนของด้านหลังพอร์ตการใช้งานเนี่ยจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าตัวเล็กสุดเนี่ยนะครับราคาถูกที่สุดก็คือ G502X จะเป็นรูปแบบสายจะเป็นรูปแบบ USB เสียบและใช้งานได้เลย Plug and Play นะครับและอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นรูปแบบของการใช้งานแบบไร้สายนั่นก็คือ X Bright Speed แล้วก็ตัว X Plus เนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบของ receiver ในการเสียบใช้งานแล้วก็จะมี USB-C แถมมาให้ด้วยในการใช้งานเพื่อชาร์จพลังงานเข้ากับตัวเมาส์นั่นเองเพื่อใช้งานนะครับตัวเซ็นเซอร์ของเขาเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าโอ้โห Logitech นี่จัดเต็มจริงๆสำหรับตัวเซ็นเซอร์เพราะเขาเอามาใส่เมาส์ทั้ง3ตัวนี้เจเนอเรชันนี้จัดเต็มมากๆเพราะเซ็นเซอร์ที่เขาใช้ตัวนี้จะเป็น Hero 25K ความละเอียดสูงสุดของ DPI อยู่ที่100 ถึง 25,600 DPI เร่งความเร็วสูงสุดได้ที่ 40G นะฮะและความเร็วสูงสุดอยู่ที่400 IPS ไม่ใช่ค่าธรรมดานะครับทุกคนสูงมากๆนะครับคือเสถียรมากๆทุกคนเอาจริงๆนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ Hero 25K ของเขาเป็นจุดเด่นของตัวเมาส์จริงๆนะครับทดสอบแล้วนะครับกับ Logitech G204 Gaming Mousepad นะฮะซึ่งเป็นแผ่นรองเมาส์ของเขาเองนะครับในการใช้งานตรงนี้เทสมาแล้วไม่ต้องห่วงใช้งานได้มีประสิทธิภาพแน่นอนต่อมาคือส่วนของการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อและการชาร์จพลังงานตัวนี้ชั่วโมงในการใช้งานจะค่อนข้างแตกต่างกันผมขอย้ำแบบนี้ดีกว่านะครับตัว X Bright Speed เนี่ยนะครับจะอยู่ที่140ชั่วโมงส่วนตัว X Plus เนี่ยจะอยู่ที่120ชั่วโมงและ37ชั่วโมงเมื่อใช้ระบบไฟนะครับถือว่าการจัดการไฟตรงนี้เนี่ยค่าชั่วโมงก็กระโดดพอสมควรสำหรับ X Plus ลองเลือกกันได้นะครับตามความเหมาะสมเลยหรือใครอยากจะใช้ไรสปีดแบบว่าไฟไม่จำเป็นสำหรับชั้นอะไรอย่างนี้อันนี้ก็แล้วแต่นะแต่การใช้งานเนี่ยสูงกว่าจริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีระบบไฟมาเกี่ยวข้องกับการใช้งานต่อมาที่เก็บ receiver มีมาให้ไหมสำหรับตัว X Bright Speed แล้วก็ X Plus ตัวนี้มีมาให้นะครับแค่เปิดฝาครอบออกและพกพาเนี่ยไปไหนมาไหนได้สะดวกแน่นอนผมคอนเฟิร์มกับทุกคนเลยถัดมาเรามาเจาะรายละเอียดวัสดุกันบ้างนะครับตัววัสดุเนี่ยเอาจริงๆของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นพลาสติกแทบจะทั้งหมดเลยทุกตัวนะครับน้ำหนักเบามากๆแต่ทั้ง3ตัวเนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับตัวปกติเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักเบาที่สุดอยู่ที่89กรัมเท่านั้นส่วนน้ำหนักที่เยอะที่สุดเนี่ยนะครับจะเป็นตัว X Plus จะอยู่ที่106กรัมเฉลี่ยกันไปตามสเปคนะครับเอาจริงๆแต่เน้นย้ำได้เลยว่าส่วนอื่นๆในตัวเมาส์เนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากๆทั้งวัสดุอุปกรณ์สเปคต่างๆใกล้เคียงพอสมควรลองเปรียบเทียบกันได้นะครับในส่วนตรงนี้แต่น้ำหนักก็ถือว่าโดดพอสมควรนะจริงๆลองพิจารณาดีๆนะครับและถัดมาคือส่วนของการฟังเสียงตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ทุกคนได้ฟังเสียงกันแล้วก็เทสในส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของการเทสเกมนะครับเทสความดีเลย์ต่างๆว่าการใช้งานสามารถใช้งานได้ไหมแล้วผมจะเทสในการเข้าไปยิงในเกมให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับว่าลักษณะการใช้งานจะเป็นยังไงนะฮะ
ถัดมาผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมกันบ้างนะครับตรงนี้สำคัญมากๆนะฮะไม่งั้นเราจะไม่สามารถจัดการกับตัวเซนเซอร์ 25K ได้นะครับไปโหลดกันมาด้วยสำหรับโปรแกรม G Hub นะครับโหลดได้ที่เว็บไซต์ Logitech G โดยตรงเลยสามารถโหลดกันมาใช้งานได้จะเป็นลักษณะยังไงในการตั้งค่าลองไปชมกันนะฮะการปรับแต่งตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับทั้ง3ตัวเลยแต่ตัวที่ปรับได้มากที่สุดฟูลที่สุดเนี่ยเอาจริงๆก็คือตัว G502X Plus นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักในการรีวิวตัวโปรแกรมแล้วกันทุกคนจะได้เข้าใจกันง่ายๆการปรับตัวโปรแกรมจะแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆเลยคือการปรับแต่งค่าความละเอียด DPI Key Assignment แล้วก็ Write Speed and Write Sync การปรับ DPI เนี่ยจะเป็นการปรับค่าต่างๆของความละเอียดตรงนี้ต่ำสุดได้ที่100เลยนะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 25,600 DPI เป็นค่ามาตรฐานของเซนเซอร์ Hero 25K ของทาง Logitech นะครับยอดเยี่ยมมากๆ Key Assignment ในการปรับเนี่ยสามารถปรับปุ่มได้ทั้งหมด13ปุ่มนะครับผมย้ำว่า13ปุ่มไม่ใช่น้อยๆนะทุกคน13ปุ่มเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับไม่ใช่เมาส์ทั่วไปจะมีแบบนี้นะฮะตัวนี้ถ้าจะบอกว่า Logitech ปล่อยของเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับเพราะเขาจัดเต็มจริงๆใส่คีย์ต่างๆในการปรับมาได้แบบจัดเต็มแล้วมาโคก็สามารถปรับได้ทุกปุ่มด้วยนะครับลองปรับกันดูต่อมาคือส่วนของ Writing แล้วก็ Write Sync ตัวเมาส์ที่เป็นมาตรฐาน G502X แล้วก็ G502X Write Speed 2ตัวนี้จะไม่สามารถปรับส่วนนี้ได้นะครับอันนี้ผมย้ำไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะซัพพอร์ตแค่ตัว G502X Plus เท่านั้นนะครับการปรับในส่วนของ Writing แล้วก็ Write Sync ตรงนี้นะครับทุกคนก็สามารถปรับตัวไฟได้เต็มที่เป็นรูปแบบ 16.8 ล้านสี RGB เลยนะฮะถ้าทุกคนมีอุปกรณ์ของ Logitech นะอันนี้ผมย้ำไว้อย่าลืมใช้งานส่วนนี้นะครับยอดเยี่ยมมากๆปรับไฟให้ฮาร์ดแวร์มันสามารถมองเห็นกันได้ทุกคนอุปกรณ์ก็จะสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับเวลาใช้งานบนโต๊ะนะฮะมาขนาดนี้ถ้าไม่พูดถึงเรื่องของราคาก็ไม่ได้นะครับผมจะสรุปตัวราคาให้ฟังนะฮะ G502X Plus เนี่ยจะอยู่ที่ 5,290 ถัดมาตัว X Write Speed จะอยู่ที่ 4,290 และตัว X ปกติเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 2,390 บาททั้ง3ตัวเนี่ยเอาจริงๆราคาเนี่ยมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะฮะเมื่อเทียบกันจริงๆนะอย่างตัวปกติเนี่ยอยู่ที่ 2,000 กว่าตัวท็อปโดดขึ้นไปเลยเกิน 100% นะครับนั่นก็คือตัว X Plus เนี่ยนะฮะพุ่งขึ้นไปแบบว่าโอ้โห 5,000 กว่าเลยนะครับแต่อย่างที่ทุกคนได้ชมรีวิวกันเอาจริงๆสเปคก็ไม่ใช่ว่าไม่โอเคนะฮะทุกตัวเนี่ยนะครับโอเคทุกตัวเพียงแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันเท่านั้นเองนะครับเอาง่ายๆแค่เรื่องของการเชื่อมต่ออย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้ทุกคนตัดสินใจยากแล้วนะครับตัวนึงเป็นระบบสายส่วนอีกตัวเป็นรูปแบบของระบบแบบไร้สายโอ้โหมันก็แตกต่างกันใช่ไหมฮะสเปคแตกต่างกันราคาก็ต้องแตกต่างกันใช่ไหมครับลองเลือกกันดูตามความเหมาะสมของตัวเองนะครับลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วนะครับในส่วนของ description สามารถสั่งซื้อได้เต็มที่นะครับจาก Logitech G เลยนะฮะสุดท้ายอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ